technologies มี5เทคโนโลยีอยู่ในนี้ครับ and because of these 5 technologies that we have the US FDA had listed this company as listed this product as a class 1 medical device และสิ่งที่เรามี5เทคโนโลยีอยู่ในนี้เนี่ยครับที่ FDA ของอเมริกาคือ อยของอเมริกานะครับให้เราจัดอันดับเป็นที่ medical class 1 ครับ You see the FDA in America is a very strict FDA ที่อยของอเมริกา FDA เนี่ยครับเขาจะเป็นอะไรที่เข้มงวดมาก FDA in America is very particular with what you claim on your product the claim that you make on the product แล้ว FDA ที่อเมริกานะครับจะเข้มงวดมากอะไรที่แล้วแต่ที่เราอ้างอิงว่าเรามีอยู่ในสินค้าเนี่ยนะครับ In America if this product cannot relieve pain you cannot say it is for pain you cannot say that ถ้าเกิดที่อเมริกานะครับถ้าเกิดเราบอกว่าอันนี้สามารถช่วยบรรเทาเรื่องความปวดได้เนี่ยถ้าเกิดมันทำไม่ได้จริงๆเนี่ยเราไม่สามารถอ้างได้หรือพูดได้เลย because the FDA go after you เพราะว่าอยของอเมริกาเนี่ยเขาจะไปตามจับคุณ okay they go after you and if you cannot prove your product works they shut you down they close you down totally ถ้าเกิดสมมติว่าเขาไปตามแล้วตรวจสอบแล้วถ้าเกิดมันไม่สามารถทำตามที่คุณพูดอ้างได้เนี่ยเขาจะปิดบริษัทคุณทันที There's one company from Malaysia I cannot let you know the name but one company from Malaysia they have also a strip มีบริษัทหนึ่งของมาเลเซียนะครับผมไม่สามารถพูดชื่อได้นะครับเขาก็มีไอ้สตริปอย่างนี้เหมือนกัน and the strip is you put it at the sole of the feet ไอ้สตริปเนี่ยครับใส่ไว้ที่แปะไว้ที่ใต้ฝ่าเท้าของเราครับ You know the company พอจะทราบไหมครับบริษัทอะไร Very big Malaysia company มันเป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะครับในมาเลเซีย The product is called Kino Takara เขาเรียกว่ากิโนทาการะ from Japan จากญี่ปุ่นนะครับ Okay a lot of people say they put it at the sole of the feet tomorrow morning when they wake up they see the patch turn greenish color brown color black color เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติไอ้สินค้าเนี่ยนะครับแปะไว้ที่ใต้ฝ่าเท้านะครับเมื่อตอนตื่นเช้าขึ้นมาครับจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวสีดำอะไรพวกนี้ครับ You know the product พอจะทราบสินค้าหรือยังครับ And they say you know what our product is good because it removes the toxin from your body that's why it become black แล้วเขาก็จะอ้างว่าเนี่ยสินค้าเขาดีมากเลยเห็นไหมเพราะว่าเวลาใส่ไว้ใต้เท้าแล้วเนี่ยมันจะดูดสารพิษต่างๆออกมาจากร่างกายเรามันถึงได้เปลี่ยนสีอย่างนั้นนะครับ Okay so this Malaysian company went into American market แล้วบริษัทเนี่ยครับเขาก็จะไปทำตลาดที่อเมริกาครับ they talk the same เขาพูดอย่างนี้ครับ very good for removing toxin ดีมากเลยในการที่จะขับสารพิษออกมา one day FDA go to the office and knock on the door มีวันหนึ่งนะครับ FDA ก็ไปที่บริษัทเขาแล้วก็เคาะประตู I'm telling you the truth yeah they went and knock on the door and they say hello you say your product can remove toxin and all the toxins become black and everything can you prove it เขาไป FDA ไปที่เราก็ไปเคาะประตูใช่ไหมครับแล้วก็บอกเฮ้ยฮัลโหลสวัสดีคุณบอกว่าสินค้าของคุณสามารถที่จะขับของเสียออกจากร่างกายได้คุณสามารถพิสูจน์ได้ไหม they could not เขาไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับ they asked them a question your Kino Takara has Japanese herbs tell me these are powders Japanese powders herbal powders how can the powders penetrate through your skin into your body into your blood system and remove all those toxins out how does it work เขาก็ถามว่าในส่วนผสมไอ้เนี้ยไอ้สินค้าเนี่ยครับแล้วมันมีเจแปนิสมันมีผงสมุนไพรของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะสามารถซึมเข้าไปในร่างกายแล้วจะไปดูดสารพิษออกมาได้อย่างไรทำอย่างไรอ่ะ how อย่างไร powder come on how does a powder can penetrate into your blood system แค่ที่ไอ้แป้งเนี่ยมันจะสามารถดูดซับซึมเข้าไปในระบบหลอดเลือดของเราได้อย่างไรเขาถาม so finally they couldn't answer แล้วคนเหล่านั้นก็ไม่สามารถตอบได้ you know what the FDA do รู้ไหมครับทราบไหมครับว่า FDA เขาทำอย่างไร kick them out of America ไล่พวกนั้นออกจากนอกอเมริกาเลย it's the truth ความจริงครับเป็นความจริงครับ so the first thing you need to know about the technology is I want you to know that we use a very special technology on our PowerStrips called transdermal delivery technology transdermal delivery technology ครับอย่างแรกเลยที่ต้องทราบก็คือว่า
เทคโนโลยีของเราเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่าเทคโนโลยี Technology. what kind of technology is that Transdermal through the skin. Trans. Okay, let me write. Transdermal. เป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะมันสืบเข้าสืบผ่านเข้าไปในในผิวหนังของเราได้ครับ Okay, delivery. ผ่านของโลก Transdermal delivery. delivery ครับ Okay, this is a very, very latest science, latest scientific method. มันเป็นนวัตกรรมที่ล่าสุดนะครับของทาง scientific ในตอนนี้นะครับ Okay, that means our product, our ingredients penetrates. When we talk penetrate, it really penetrates into your skin, and the ginseng nodes really penetrate into your blood circulatory system. ถ้าเราจะ It พูด really penetrates. ถ้าพูดถึงสินค้าของเรามันสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปในผิวหนังเราได้จริงๆครับ Okay, a lot of people don't understand that. So I said the latest drug. You know, some people have heart problem, heart attack. Yes. มีหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจครับแต่บางคนที่หลายๆคนที่มีปัญหาทางด้านหัวใจนะครับใช่ไหมครับ heart attack นะครับ Now, if a person all of a sudden has a sudden heart attack, if they try to take medication from the mouth, okay, from the mouth it goes down to the stomach digests it. Yes. ถ้าเกิดสมมติคนมีปัญหาที่หัวใจนะครับกว่าจะทานยาเข้าไปนะครับกว่าจะยาจะลงไปที่กระเพาะอาหารกว่าจะกระเพาะอาหารจะย่อยนะครับ Okay, and then from the gastric acids will then digest, send it down to the small intestine. Small intestine absorbs the drug. โอเคกว่าจะลงย่อยอาหารจะทำงานนะครับกว่าจะไปซึมซับที่ลำไส้เล็กนะครับกว่าลำไส้เล็กจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายอีกทีนะครับ Very good. And then sends it to our body, to the liver. The liver processes the drug and then send it to your blood. ก็กว่าที่มันจะลงไปที่ตับของเรานะครับที่จะเข้าไปในระบบที่หลอดเลือดของเราแล้วเข้าไปในที่กระแสเลือดของเราครับ Okay, that is the entire what we call digestive delivery system. Yeah. Now, I want you to know that takes between 2 to 4 hours. ครับแล้วเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าระบบการที่ย่อยอาหารที่มันจะเข้าไปในเลือดของเรานะครับนั่นจะใช้เวลาประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับ If a person has a sudden heart attack, cannot already. Too late. 2 hours too late. คนนั้นนะครับมีหัวใจวายเฉียบพลันนะครับมันไม่ทันการนะครับ So the latest medicine for heart problems, the latest one is also in a patch, ดังนั้น small patch, very small patch like that. งั้นเที่มีล่าสุดนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเป็นแพชนะครับ Okay, the drug is inside the patch. มันเป็นยาที่อยู่ข้างในแพชนั่นนะครับ So when a person has a heart attack, they quickly take a patch and they put it at the area here. They just put it here. ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ไปแบบว่าหัวใจวายเฉียบพลันนะครับก็จะแกะแพชออกมาแล้วก็แปะไว้ตรงนี้ครับ And the drug will penetrate through the skin straight to the blood circulatory system. และยาก็จะดูดซึมเข้าไปที่ผิวหนังนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปที่หลอดเลือดโดยตรงครับ To relieve the heart. ที่จะช่วยเรื่องของหัวใจ See, that's what we call the latest science. We use the same. นี่แหละครับเขาถึงได้เรียกว่าเทคโนโลยีล่าสุดนะครับหรือว่าการวิทยาศาสตร์ล่าสุดตอนนี้ครับเราใช้แบบเดียวกัน And you see, not only we talk about it, we need to prove to the FDA how does it work. ครับแล้วนะครับก่อนที่เราจะนี้เราก็ต้องสามารถที่จะพิสูจน์ให้กับ FDA ของอเมริกาให้ทราบได้ว่ามันทำงานได้อย่างไร Okay, so today I'm going to share with you all the 5 of them. So once you know and understand the science, then you know the product can do more than just pain. แล้วเนี่ยครับวันนี้นะครับผมจะให้คุณท่านได้ทราบนะครับเทคโนโลยีแต่ละอย่างครับ5อย่างเนี่ยครับเมื่อเราทราบถึงว่ามันทำงานยังไงนะครับเราก็จะที่จะทราบว่า Sorry? Again, please. Okay. Well, I said once they understand the technologies, the 5 technologies, they will understand that the product works for more than just pain, for many other things as เมื่อ well. เราจะทราบถึงเทคโนโลยีทั้ง5แบบนะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเราก็จะทราบว่าสินค้าของเราอ่ะมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การบรรเทาความปวด Okay. Transdermal delivery technology. Okay. Transdermal delivery technology นะครับ
Want you to know even the adhesive, the gum, the glue we use, the adhesive is water soluble. ไอ้ที่เราใช้ครับสังเกตว่าเป็นเหมือนกาวนะครับ So you don't have to worry that it will drop off. กาวละลายน้ำได้ It's not sensitive to skin. It doesn't cause any allergy. ครับมันจะไม่ทำให้ผิวของเราแพ้เลยนะครับ Okay, many kind of similar kind of products in the marketplace, they use different adhesive from artificial. ในสินค้าอื่นๆตามท้องตลาดทั่วไปที่มีลักษณะคล้ายๆอย่างครับมันก็จะใช้สารบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปนะครับ You know, and then when you put it on your skin after a day, you take it out, it becomes very itchy. You know, your skin becomes very itchy. เวลาเราแปะไว้ที่ผิวใช่ไหมครับพอแกะออกไปนะครับมันก็จะรู้สึกคันๆนะครับ This one does not do that. สำหรับของเรานะครับไม่เป็นอย่างนั้นครับ The adhesive, when you put it on for 48 hours. เวลาเราแปะนะครับเราจะแปะมันประมาณ 4-8 ชั่วโมงครับ 48 hours. โอเค48 ชั่วโมงครับ Yeah, for 2 days. 2 วันครับ But I know Thailand. แต่ผมไม่ทราบประเทศไทยครับ Thailand people use 3 days. ประเทศไทย3 วันใช่ไหมครับ 4 days. 1 อาทิตย์ก็มีนะ 1 week. 1 week. Is there anything wrong when we say it's 2 days? You went 3 days and 4 days or 5 days or even a week? Is there anything wrong? Nothing มัน wrong. ผิดไหมครับถ้าเกิดเราบอก2 วันแต่คุณไป3 วัน 4 วัน 5 วันอาทิตย์หนึ่งครับ So long as you feel the heat, you know, as you take a shower, you come out, you feel the heat heating up. It tells you the product still works. ตราบใดที่คุณนะครับยังรู้สึกสัมผัสถึงฮีทของมันนะครับความร้อนของมันนะครับถึงจะอาบน้ำแล้วออกมาแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังร้อนอยู่มันก็ยังเวิร์กอยู่ครับมันก็ยังทำงานอยู่ครับ Okay, that's how powerful it is. Yeah. So nothing wrong. It's 3 days, 4 days. ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับถ้าจะ3 วัน 4 วันอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ Okay, so I want to go through that. It's for even gentle to even children. Remember, for children, they must be 2 years or more. Yeah, 2 years or more. สำหรับเด็กนะครับมันก็อายุ2 มันก็ใช้ได้นะครับสำหรับเด็กแต่ก็อย่างนั้นก็2 ขวบขึ้นไปนะครับ Okay, 2 years or more, then it's can it. 2 ขวบขึ้นไปครับ Okay. And it's intended for use regularly, you know. มันสามารถใช้ได้ตลอดเวลาครับ And I want to go on to talk to you about the strips. Basically, the PowerStrips has got 2 layers, the outer layer and the inner layer. Power Strip เนี่ยจะประกอบด้วย2 ส่วนนะครับทั้งเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ Outer layer and inner layer. Okay, there are 2 layers. ด้านนอกกับด้านในนะครับ Right. Let's talk about the outer layer first. จะบอกถึงด้านนอกก่อนนะครับ This outer layer has got, very importantly, what is it made of? It is made from wood bark. สำหรับไอ้เปลือกไอ้ส่วนข้างนอกนะครับมันจะทำมาจากเปลือกไม้นะครับ This is not paper. มันไม่ใช่กระดาษนะครับ It's not cloth. มันไม่ใช่ผ้านะครั It's บ not plastic. ไม่ใช่พลาสติกครับ It is wood bark. แต่เป็นเปลือกไม้ครับ And that thing. แล้วมันบางเท่านี้ครับ So I just want you to imagine we take the wood bark and then, you know, the machine goes like, you know, it cuts the wood bark into such thin. แค่จินตนาการได้ไหมครับว่าเราเอาเปลือกไม้มาแล้วเราก็ใช้กรรมวิธีแบบตัดจนมันบางเท่านี้ครับ So how do you know whether it's wood bark or not? Very simple. I teach you. Just take some out, show a little bit of light. Okay, show a little bit of light. เราจะทราบได้ยังไงว่ามันเป็นเปลือกไม้นะครับ And you can see the wood, the strain of the wood, the strain of the wood. You can see the strain. เราส่งมันกับแสงไฟนะครับ เราจะเห็นเยื่อไม้ครับเป็นลายไม้นะครับ And you can see a lot of holes, small tiny holes. แล้วเราก็จะเห็นเป็นรูเล็กๆรูเล็กๆครับ ห็นได้ไหม Yeah. เห็นไหมครับรูเล็กๆครับ Okay. To show you that that's actually wood bark. You see ทำ that? ให้เนี่ยครับทำให้เราทราบว่ามันเป็นเปลือกไม้จริงๆครับ So, for example, ตัวอย่างนะครับ let's say if you want to tear this, okay, you can go this like, ถ้าเกิดต้องการฉีกมันนะครับ you can tear it. You want smaller? You can tear it. You want even smaller? แต่ต้องการให้มันเล็กลงก็ฉีกลงไปเลยครับ You can tear it. Okay, and this is very good already. This is very good. แล้วนี่มันก็ดีมากนะครับ
because such a small piece, ไอ้เล็กๆอย่างเงี้ยครับ okay, you can do two ครับ for your wrinkles. รอยตีนกาได้ครับช่วย See? Okay, so you can actually tear it like that, no problem. Yeah? สามารถฉีดอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหาครับ But if you try to do it this way, แต่ถ้าเกิดทำด้านขวาง you นะครับ try to tear it ฉีดครับลองฉีดดูครับฉีดไม่ได้ครับ because the wood is like that. เพราะว่าเปลือกไม้มันไปตาม You แนว try to tear it, ค you รับ can't tear it, you see? I can't tear it. No way you can tear it. ไม่สามารถฉีดได้เลยครับ Okay, is that special? มันพิเศษใช่ไหมครับ yes So this is one of the things that you need to know about how powerful. Why we call it power strip? Because it's really powerful. เนี่ยนะครับทำไมต้องเรียนรู้ว่าทำไมมันถึงได้มีทรงพลังนี้ถึงเรียกว่า power strip ครับมันทรงพลังมากครับ And on top of this piece of wood bark, we have the first ingredient called germanium. So germanium is actually on the outer side. ครับอันนี้นะครับบนท็อปบนด้านบนผิวของไอ้เยื่อไม้เนี่ยครับมันจะมีแร่ธาตุนึงครับชื่อว่าเจอร์เมเนียมนะครับซึ่งมันอยู่บนผิวของเยื่อไม้เนี่ยครับ Okay, the heat when you put it on, the heat that come out is actually from the germanium. พลังความร้อนเนี่ยครับที่เราแตะเข้าไปเรารู้สึกความร้อนเนี่ยมันมาจากเจอร์เมเนียมเนี่ยครับ The germanium is our second technology, เจอร์เมเนียมเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่2ของเรา and that's what we call heat wave technology. เราถึงได้เรียกว่าคลื่นความร้อนเทคโนโลยีครับเทคโนโลยีคลื่นความร้อนครับ Okay, and then, but I wanted to know that the germanium does not penetrate to your skin. It does not. อยากจะบอกว่าเจอร์เนียมเนี่ยมันไม่ได้ถูกดูดซึมเข้าไปในผิวของเรานะครับ Okay, then inside, on the inside layer, the inner layer, this inner layer inside here, แต่ด้านในของผิวมันนะครับ there are three ingredients. มีส่วนผสมอยู่3อย่างครับ It has got Korean red ginseng, มีสนเกาหลีแดงครับ marine phytoplankton, มารินแพนตอนครับมารินไซโทแพนตอนครับ and ion silver. อ่า 1, 2, 3. แล้วก็ไอออนเงินครับ Inside แดงเงิน this. Okay, and I want you to know this is again our transdermal technology. The ingredients we make them so small สิ่งที่ได้พวกนี้นะครับเราทำให้มันแบบเล็กมากๆครับเราผสมมันให้เล็กมาก that your eyes can't see it. ซึ่งตาของคุณมองไม่เห็นครับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับ มีไหมเห็นได้ไหม มองเห็น ไม่มีใช่ไหม You see, you can't see anything there ไม่สามารถมองเห็นนะครับ because the ingredients are very very small. ส่วนผสมพวกนี้มันจะเล็กมากครับ The ingredients are so small it can penetrate into your skin cell, ซึ่งมันเล็กมากมันถึงจะสามารถถูกซึมซับเข้าไปในผิวของคุณได้ and the Korean red ginseng can penetrate even to your blood circulatory system. แล้วสมแดงของเกาหลีเนี่ยครับมันสามารถซึมเข้าไปที่หลอดเลือดแดงของคุณได้ And you can't see it. แต่คุณมองไม่เห็นครับ The only one thing is you can put it underneath a microscope. มีอย่างเดียวก็คือคุณต้องส่องดูด้วยกล้องโทรสโคปครับ Then you can see the ถึง ingredients. จะมองเห็น But even though you can't see it, you can smell it. ถึงแม้ว่าคุณจะมองไม่เห็นแต่คุณสามารถได้กลิ่นมันใช่ไหมครับ See, you can smell the ginseng. เราสามารถได้กลิ่นมันครับ Yeah. So I wanted to know this is what we call the transdermal technology, which I'm going to share with you. ครับ Okay. Any question? มีคำถามอะไรไหมครับ ถามตัวไหนที่ว่าเป็นแดงที่ว่าที่โอเป็นของแบรนด์หนึ่งนะครับ ครับ อยู่ใน beauty statisticsวันนี้เราจะวิช To you about the second technology. The first technology is what we call the transdermal. That means penetration, skin penetration into your system. Yeah. นั้นเทคโนโลยีแรกนะครับก็คือการที่มันดูดซึมเข้าไปในผิวของเรานะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อไปเทคโนโลยีที่2นะครับ Okay. The second technology I want to talk to you about is the germanium heat paint technology. เทคโนโลยีที่2ก็คือ germanium heat paint เทคโนโลยีนะครับ Now, many people know germanium. หลายๆคนรู้จัก germanium นะครับ Germanium is actually a type of element. It is made from rock. germanium ก็คือสารชนิดหนึ่งนะครับที่สกัดมาจากหินครับ Okay, a very hard rock. มันเป็นหินที่แข็งมากครับ Now, scientists has proven that germanium can transmit energy. ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ทดสอบแล้วครับว่า germanium เนี่ยมันสามารถที่จะเป็นพลังงานออกมาได้ครับ Can remit energy. Yeah.
For example, there is a Malaysia company. Again, I want to talk about Malaysia company. They have one product. ยกตัวอย่างที่มาเลเซียก็ยังมี product หนึ่งเหมือนกันครับ I want you to know that when you buy germaniums, they are in powder form. เดี๋ยวจะบอกให้ทราบว่าเวลาคุณซื้อเจเนเนียมนะครับมันจะเป็นรูปแบบของผงครับ So what this company in Malaysia do? They take the germanium powder, they add with some other soil ceramides. ที่บริษัทของมาเลเซียนะครับเขาก็จะซื้อไอ้ผงเจเนเนียมนั้นมาแต่ก็มาผสมกับผงอันนึงชื่อว่าซาราไมด์ครับ Okay, and what they do is they mix it, and then they put it in the oven, they bake it, and make it become a round pendant. สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอามาผสมกันใช่ไหมครับแล้วเขาก็เอาไปใส่ไว้ในเตาอบนะครับแล้วก็เหมือนกับอบมันนะครับมันจะออกมาเป็นลักษณะครับ And then people wear the pendant, you know. แล้วเขาก็มาใส่ครับเหรียญ You know that? You don't have the product. Then people say, wow. ก็จะแบบไม่มีพลังครับ I get the energy from my Scala energy from my pendant. ก็จะ Yes. บอกว่าเนี่ยผมได้พลังงานอะไรจากไอ้เหรียญเนี่ยครับที่แขวนอยู่นะครับ And very expensive. แล้วก็จะแพงมากด้วย 10,000 กว่า 20,000 ใช่ yeah. 10,000 กว่า 20,000ครับ Very expensive. แพงมากครับ People say very good the product. ผู้คนบอกว่าโอ้มันสินค้าดีมาก There's another company in Japan. แล้วมีบริษัทอื่นอีกที่ญี่ปุ่น They use germanium powder. ใช้ผงเจเนเนียมเนี่ยครับ And what they do is they mix this germanium powder with fiber. You know, to make the clothing, the fiber. อ๋อเขาเอาเจเนเนียมนะครับไปผสมกับไฟเบอร์นะครับแล้วก็เอามาเป็นโคสไหมไม่ได้โคส Yeah, they mix the germanium powder with the fiber, and then they bake it, and then the germanium with the fiber, and they use the fibers to make into shirts and panties and socks. เขาเอาเจเนเนียมนะครับไปผสมกับไอไฟเบอร์นะครับไปเอาไปอบนะครับแล้วก็ออกมาทำเป็นเสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อผ้าต่างๆที่เราใส่ครับ And people will buy and put it on. แล้วเราก็มาซื้อผู้คนก็มาซื้อใส่นะครับ They say, oh, เราก็จะรู้สึกว่า a lot of energy. มีพลังงานมากเลย Also very expensive. แล้วก็แพงมากด้วย Okay, but we don't do that. แต่เราไม่ทำอย่างนั้นครับ We know that germanium is very good, เราทราบว่าเจเนเนียมเนี่ยมันดีมาก but we use our different technology. What we do is we take these germanium powders, okay, we take it, and then we use a technology to crystallize the germanium. เราก็ใช้กรรมวิธีก็คือเราเอาผงเจเนเนียมนะครับแล้วก็มาใช้กรรมวิธีเขาเรียกว่า crystallize นะครับ crystallize From powder, we make it become crystals. จากผงนะครับเจเนเนียมครับเราทำให้มันกลายเป็นรูปแบบของคริสตัลครับคือรูปแบบของแก้วผลึกนะครับ Okay, and this technology is patented by us, by the company. No one has it. แล้วเทคโนโลยีนี้มันเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทเราครับไม่มีที่ไหนมีครับ Okay, so people ask me, Jeff, how do they do it? มีหลายคนถามเจฟเราทำยังไงเหรออย่างนั้นเนี่ย Of course, it's a patent. แน่นอนว่ามันเป็นเพชรนะ But I can share with you a little bit. Let's say, for example, if you take water ยกตัวอย่างนะครับถ้าเราเอาน้ำมาครับ and you put water into your freezer, แล้วเราเอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในตู้เย็นนะครับช่องแช่แข็งนะครับฟรีเซอร์ water is liquid, yes? น้ำนี่มันเป็นของเหลวใช่ไหมครับ You put it into the freezer and lower down the temperature, เราใส่ไว้ในช่องแช่แข็งนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้ต่ำลง water becomes solid ice, yes? น้ำกลายเป็น น้ำแข็ง ของแข็งขึ้นมาใช่ไหมคือน้ำแข็ง ใช่ไหม? ใช่ไหม If you take the ice and you put it underneath the microscope, ถ้าเราเอาน้ำแข็งมานะครับแล้วเราก็มาส่องด้วยไมโครสโคป you'll see that the ice is actually formed by a lot of water crystals. เราจะเห็น Combining together. ว่าน้ำเนี่ยไอโครงสร้างของมันจะเป็นโครงสร้างเหมือนผลึกคริสตัลของมันต่อกันไปครับ Becomes water crystals here. มันเป็น So something like that. Okay. มันคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ And so I just want an example on one piece of solar strips เนี่ยครับ on the outer layer. On this outer layer, I want you to know there are millions and millions and millions of germanium crystals out there. Millions of it. แค่ไอเนี่ยครับแผ่นหนึ่งของเรานะครับ PowerStrip เนี่ยมันจะมีเจอร์เมเนียมคริสตัลอย่างเงี้ยครับเป็นล้านอันที่เรียงกันครับ They are so small, มันจะเล็กมากครับ your eyes can't see it. สายตาเรามองไม่เห็นครับ But
under the microscope, yes, you can see it like that. แต่ This is one example of the germanium crystal. แต่ด้วยกล้องส่องนะครับกล้องขยายนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นรูปแบบของมัน Very tiny. มันเล็กมากครับ But when it blow up, it's like it looks like that. แต่ถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นมานะครับมันเป็นรูปแบบอย่างนั้น So what does this germanium crystal do for us? แล้วไอเจอร์เนียมคริสตัลเนี่ยมันทำอะไรให้กับเราเหรอ When you put it on your skin, what does it do? เมื่อเราแปะมันไปที่ผิวหนังของเรามันทำอะไรบ้าง The first thing that all of us need to understand is that our body generates heat. อย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะสร้างพลังงานคือสร้างความร้อนออกมาครับ Our body's internal temperature is 37 degrees. 37. อุณหภูมิร่างกายของเราคนเราเนี่ยมันอยู่ที่30องศานะครับ Okay, our body temperature is 37 degrees. 37องศานะครับอุณหภูมิร่างกายของคนเรา Where does this heat come from? และไอฮีทเนี่ยไอความร้อนเนี่ยมันมาจากไหน From the food that we take, มาจากอาหารที่เราทานเข้าไปนั่นเอง from the carbohydrates, พร้อมจากแป้งที่เราทานเข้า from ไป the protein, มาจากโปรตีนนะครับ from the fat. มาจากไขมันนะครับ When our body uses all this food as food, it converts all this into heat. เมื่อร่างกายของเราเนี่ยทานอาหารเหล่านี้เข้าไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นฮีทขึ้นมาเป็นความพลังงานความร้อนออกมา Okay, 37 degrees. 37องศาครับ You have to maintain at 37. Yes. อุณหภูมิเราต้องอยู่ที่ Because, 30อง my ศาใช่ไหมครับ friend, if your body temperature is 37.5 degree, จุดห้านะจุดห้า37.5 ถ้าเกิดอุณหภูมิร่างกายเราเปลี่ยนขึ้นมาเป็น 37.5 you get fever already. Fever. เราก็จะมีไข้นะครับ Only จุดห้านะ you already have fever. แค่ Okay. จุด5เนี่ยทำให้เป็นไข้ได้แล้วนะครับ If 38, ถ้าถาม 38, you die. ถ้าเกิด38เนี่ยคุณก็สามารถตายได้นะครับอุณหภูมิร่างกาย Too high temperature. มันสูงเกินไป Very high temperature. Very dangerous. You'll be dying. Yes. อันตรายนะครับสามารถที่จะเสียชีวิตได้ครับ So you must understand our body has heat. So what happens is that this heat will transmit from our body to the crystals. และอุณหภูมิจากร่างกายเราเองนี่แหละครับที่มันจะถูกเข้าไปมันจะสะท้อนเข้าไปที่คริสตัลเนี่ยครับ So for example, say you put it on your hand here. Okay, the temperature will travel. Temperature is always remember heat is also wave-like. ให้จำไว้นะครับว่าเราแปะไปที่ผิวของเรานะครับไออุณหภูมิของคลื่นความร้อนนะครับมันเป็นเหมือนเวฟนะครับเหมือนคลื่นนะครับ So our body temperature will travel as a waveform and it hits these crystals. And what it does is that this crystal will convert the heat into a type of energy called far infrared energy. ก็คือเมื่อเราแปะไปนะครับความร้อนจากร่างกายเราอ่ะมันจะเดินทางขึ้นไปเจอคริสตัลเลยนะครับและคริสตัลเนี่ยมันก็จะคอนเวิร์ตสะท้อนออกมาเขาเรียกคลื่นว่าฟาอินฟราเรดครับ Far infrared. ฟาอินฟราเรด So I repeat, heat travels up, hits the crystals takes the heat, convert it into far infrared and it goes back to your body. It goes back to your body. โอเคครับคลื่นความร้อนจากร่างกายเรานะครับเดินทางไปถึงคริสตัลตรงนี้นะครับคริสตัลนี้รับคลื่นความร้อนเราไปครับแล้วก็คอนเวิร์ตมันแล้วก็ส่งไฟอินฟราเรดกลับมาที่ร่างกายเราอีกทีครับ And how far does it penetrate? 4 inches. Deep. 4 inches. 4 นิ้วนะครับมันส่งแค่ไหนนะครับ4 นิ้วครับ 4 inches. So, that's for example. Let's say if I want to put one here. ถ้าเราแตะอันนึงนะครับตรงท้องเราเนี่ยนะครับ Okay, it penetrates in 4 inches inside. มันจะสามารถส่งผ่านตรงนี้เข้าไป Far infrared. 4 นิ้วนะครับลงไปข้างล่างใต้ท้องมัน4 นิ้วนะครับ Okay, 4 and นิ้ว also the circumference is also 4 inches. แล้วก็รอบๆอีก4 นิ้วนะครับลงเข้าไปในผิวเราเนี่ยลงลึกลงไป4 นิ้วนะครับแล้วรอบๆอีก4 นิ้วครับ So if I put one here, เราใส่แค่อันเดียวนะครับตรงนี้ครับ here no need already. ข้างหลังไม่จำเป็นแล้วครับ เข้าใจไหม? เข้าใจไหม If I put one here at the back, ถ้าเราแตะไว้ที่ข้างหลังนะครับ here no need already. ตรงข้างหน้านี่ก็ไม่จำเป็นแล้วครับ Unless your tummy very big, ยกเว้นว่าพุงคุณจะใหญ่บ้าง
then you have to put 2. นั้นอาจจะต้องใช้2แผ่นด้านหลัง If you put on your leg in front 1, แปะไว้ที่เท้าที่ขาคุณด้านหน้านะครับ1อันนะ at the back, no need already. ด้านหลังไม่จำเป็นแล้วครับ So some people say, I have pain on my knee. I have pain on my knee. บางคนบอกว่าผมปวดที่เข่ามากครับปวดที่เข่า How do I put it? แล้วผมจะแปะตรงไหน I just say very simple, cut half. หรือผมบอกก็คือแค่ตัดครึ่ง Okay, put half on top of your knee, ค half รึ่ง of หนึ่ง it นะก็เนื้อเข่ามาครับเนื้อเข่ามานะครับแค่ครึ่ง on เดียว top นะครับ half, and then at the bottom here another half. แล้วก็ลำด้านข้างตรงนี้ครับ เข้าใจไหม ด้านหลังน่องเนี่ยครับ So it takes care of 4 inches, and here it takes care of 4 inches. So it takes care of this area. มันจะแผ่รังสีนะครับ4 นิ้วนะครับรอบๆตรงนี้แล้วอีก4 นิ้วรอบๆบริเวณด้านล่างอีกครับ Okay, so that's very important. So อันนี้สำคัญมากครับ what it gives you back is far infrared. สิ่งที่มันให้กลับคืนมาคือไฟอินฟราเรดนะครับ Talking about far infrared, you need to understand that far infrared is also an energy, and so it is also wave-like. ต้องเข้าใจนะครับว่าไฟอินฟราเรดมันก็คือพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ Okay, when you talk about far infrared, okay, we need to understand that our body already have far infrared. ต้องเข้าใจนะครับว่าร่างกายของเราโดยปกติแล้วก็มีไฟอินฟราเรดครับ Okay, every one of us. ทุกคนนะครับเนี่ย Okay, and where do we get this far infrared from? แล้วเราได้ไฟอินฟราเรดนี้มาจากไหน Can anybody tell me? มีใครบอกผมได้บ้างไหมครับ From the what? จากอะไร From the germanium? No. ไม่ถึงที่ร่างกาย From the what? From the you digest the food No. Our body has far infrared from the sun. มา That's จากดวงอาทิตย์ครับ Yes. From the sun. รางวัลอาทิตย์ You get answer right, you get peace. ตอบถูกแล้วคุณจะได้แผ่นหนึ่งครับ We get the far infrared energy from the sun. เราได้พลังงานไฟอินฟราเรดจากดวงอาทิตย์ Far infrared energy in our body is very important because it helps the body to heal itself. ไฟอินฟราเรดมันสำคัญมากต่อร่างกายเราเพราะมันจะช่วยทำให้ร่างกายเราเองเนี่ยที่จะรักษาร่างกายเราเองครับ If you do not believe me, let's say if I will lock this door, close everything down, make this whole room dark, okay, and I put it all here for 3 days. ถ้าคุณไม่เชื่อผมนะครับถ้าเกิดจะล็อกห้องนี้ไปเลยนะครับปิดทุกอย่างหมดเลยนะครับให้ห้องนี้มันมืดสนิทนะครับแล้วขังคุณไว้อยู่3 วัน I give you food, ผมให้อาหารคุณ I give you water. ให้น้ำคุณ After 3 days, หลังจาก3 วัน you cannot even walk out from the room. คุณจะไม่สามารถแม้กระทั่งเดินออกจากห้องนี้ได้ Your body will be so weak. ร่างกายคุณจะอ่อนล้ามากอ่อนพลังมากครับ That's how far infrared is very important to นั่นแห us. ละครับไฟอินฟราเรดถึงได้สำคัญมาก We get this energy from the sun. เราได้พลังงานตรงนี้จากดวงอาทิตย์ All living things, including plants, gets it from the sun. ทุกสิ่งในชีวิตนะครับแม้กระทั่งพืชนะครับก็ต้องได้รับมาจากดวงอาทิตย์นี้ครับ And you know what time of the day that has the most far infrared energy? ทราบไหมครับว่าช่วงเวลาไหนของวันที่ให้ไฟอินฟราเรดที่ดีที่สุด Surprise. Chow. Morning, right? Okay, let me ask you a question. Morning, what time to what time? อันนี้ตอนเช้า10 โมงถึง 10 โมงไม่ใช่10 โมงไม่ใช่ บ่ายสอง 7 โมง 9 โมงไม่ใช่ บ่าย Very few already. หลังจาก8 โมงเนี่ยมันจะน้อยมากครับ That's why the old people, นั่นก็คือเหตุผลครับคนที่อายุเยอะ the old people in China especially, ๆ โดยเฉพาะคนที่สูงอายุที่ประเทศจีนนะครับ they know this. เขาเข้าใจตรงนี้ครับ And so they early in the morning, 6 o'clock, 7 o'clock, they will go to the garden. นั่นคือเหตุผลว่าทำไมช่วงเวลาเช้าๆนะ6 โมงนะครับเขาถึงได้ออกไปที่สวนสาธารณะอ Okay? อกที่สวน And you know what they do? รู้ไหมครับเขาทำอะไร They pay Tai Chi. ไข่เก๊ก Thai cake, yes. Tai Chi. Okay, because that's a time. That's a time when the far infrared comes. They just take the far infrared. นะครับในช่วงเวลาครับที่เขาออกไปแล้วเขารับไฟอินฟราเรดนะครับเอาเข้ามาในร่างกายครับ They use the energy. เขารับพลังงานนะครับ
So this far infrared energy, unfortunately, many of us, 6 o'clock, 8 o'clock, still sleeping. นั่นก็คือผลว่าทำไมเราส่วนใหญ่เนี่ย6 โมงถึง 8 โมงเรายังหลับอยู่เลยครับ When we wake up, no more far เมื่อเรา infrared. ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรไฟเลย Nick noise. นิดหน่อย That's why you get sick all the time. นั่นแหละครับคือผลว่าทำไมเราถึงได้ป่วยกันบ่อยครับ Okay? So what actually we do is this, is that you must understand far infrared. The wave, the far infrared wave, the lowest wave is 4 micron. 4. เราถึงต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้เวฟไอ้คลื่นไฟอินฟราเรดเนี่ยนะครับมัน4 ไมครอน The highest far infrared is 14. ความยาวคลื่น4 14 Lowest is 4, highest is 14. ที่มันต่ำสุดคือ4 ไมครอนนะครับที่สูงสุดคือ14ครับ Okay, let's for example today if you you play sports and you injure yourself and you have pain on your arm or on your legs. หรือตัวอย่างถ้าเกิดเราไปเล่นออกกีฬานะครับแล้วเราปวดนะครับขาหรือแขนนะครับ And then you go to the physiotherapy department in the hospital. Physiotherapy. แล้วเราก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ Okay, what the therapist will do is they will take a red lamp and they will shine it on the area where you have the pain. และที่การ They will shine it. บำบัดนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะเอาไอ้ไฟสีแดงๆนะครับมันฉายเข้าไปนะ You see that? Yeah. Now that far infrared lamp gives out 14, very high, 14. ไอ้ไฟอินฟราเรดไอ้ตะเกียงไฟอินฟราเรดนะครับมันจะให้14กับ2มา14ไมครอนครับ And because of that, it's very strong. They cannot put it forever. They can only give 4 minutes, and they want to take off. แล้วมันแรงมากครับมันไม่สามารถที่จะแช่ไว้ได้ตลอดครับมันแช่ไว้แค่4 นาทีเท่านั้นครับแล้วก็เอาออกครับ Because if it goes more than 4 minutes, it will start to burn your skin. ถ้าเกิดสมมติว่าปล่อยไว้เกิน4 นาทีนะครับมันจะทำให้ผิวไหม้ครับ Okay, 4 micron is too low, แต่ถ้าเกิด4 ไมครอนอ่ะมันต่ำเกินไปครับ and so the best is in the center. ดีที่ Micron. สุดก็คือว่าตรงกลางๆครับ Between 4 and 14 is 9 micron. 9 ไมครอน 8 to 9 micron. Yes. 9 ไมครอนครับ I want you to know our transdermal heat wave technology in our PowerStrips. When you put it on, our body's heat at 37 degrees goes up, touches the crystal, and what comes back infrared is exactly 9 microns. สำหรับเทคโนโลยีของเรานะครับที่เราแปะไปเนี่ยครับที่ฮีทของเราเนี่ย37 องศาเนี่ยแผ่เข้ามานะครับแล้วมันทันฟอร์มลงไปเนี่ยไอและคลื่นอันเนี้ยครับมันส่งไปที่ 9 ไมครอนพอดีเลยครับ Isn't that amazing? อัศจรรย์เลยครับ Yes, it's amazing. That's why we patented it. No one has it. นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมไม่มีใครที่มีสินค้าเหมือนของเรา So when you put all the PowerStrips in 5, 10, 15 minutes, you feel heat up again. It will heat up. เมื่อเราแปะโพสต์ซิเนี่ยประมาณ 5-10 นาทีนะครับเราก็จะรู้สึกเหมือนมันร้อนขึ้นมาอีกครับ Some people they say I don't feel the heat. บางคนบอกผมไม่รู้สึกความร้อนเลย Doesn't matter. มันไม่สำคัญครับ Okay, but sometimes some people they don't feel the heat, but when they go out into the sun, a little bit of sunlight comes, they feel whoa, it heat up again. บางคนอาจจะไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยนะครับ แต่เมื่อเดินออกไปนะครับเจอแสงแดดมาครับจะรู้สึกว้าวมันร้อนขึ้นมาแล้ว Some people they go and take a shower, บางคนครับไปอาบน้ำครับ and when they come out, they feel it whoa. เมื่อออกมาจากห้องน้ำรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนขึ้นมาอีก It shows you that far infrared energy is getting very strong. นั่นเธอให้เห็นว่าไอ้ไฟอินฟราเรดเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นครับ So what does this far infrared do? แล้วไอ้ไฟอินฟราเรดมันทำอะไร Okay, what does it do? Well, basically number one, I want you to know that at 9 microns, what it does, it goes straight into your blood circulatory system. You must understand that our body, including our blood, is 80%. 85% is water. ก็คือไอ้ไฟอินฟราเรดเนี่ย9 ไมครอนเนี่ยครับมันเข้าไปในที่กระแสเลือดของเรานะครับซึ่งต้องเข้าใจว่าร่างกายของเรา 80% ประกอบไปด้วยน้ำครับ Okay? And water, the molecule of water is H2
two hydrogen molecule and one oxygen. H2O. That's water molecule. โครงสร้างของน้ำคือ H2O ใช่ไหมครับ Okay. So there's a cluster, a whole cluster of H2O together in our blood. นั้นในเลือดของเราเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบของน้ำนะครับ H2O ด้วยกันเป็นโครงที่มันรวมอยู่ด้วยกันนะครับในน้ำเลือดของเรา What this fine fluoride do is that when it goes back, travels back to your blood circulatory system. What it does is that it resonates. It's like it shakes or resonates your blood. ไอไฟอินฟราเรดนะครับมันเข้าไปกลับไปที่กระแสเลือดของเรามันก็จะเป็นเกิดการแรงสั่นสะเทือนครับ Breaking them up. จะทำให้พวกนี้ขยะกระจายออกไปครับ And when it's breaking them up, you will notice that your blood flows better. มันก็จะ Blood ทำให้ circulation is better. มันก็จะทำให้เลือดเรามันกระจายตัวกันแล้วมันทำให้เกิดการที่ไหลเวียนที่ดีขึ้นครับ Okay, let's see what it does. I already mentioned this just now as you put it on. เคยพูดไปแล้วนะครับ So another thing that I want you to know is that when far infrared goes back to your body system, what it does is that it triggers the production of a chemical by our body called nitric oxide. เมื่อไอไฟอินฟราเรดเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายของเรานะครับอีกผลคือมันจะไปทริกกับร่างกายของเราให้มันเรื่องของการไนตริกออกไซด์ครับ Okay, our body generates this chemical. ซึ่งปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันจะผลิตไอสารนี้ออกมาอยู่แล้ว Where did we get this nitric oxide from? แล้วเราจะได้ไนตริกออกไซด์มาจากไหน From the food. มาจากอาหารครับ Which part of food? แล้วส่วนไหนของอาหารล่ะ Particularly vitamin C. ส่วนใหญ่แล้วมาจากวิตามินซีครับ So if you don't have enough vitamin C's, your body cannot generate enough nitric oxide. ถ้าเกิดเราไม่มีวิตามินซีเพียงพอนะครับร่างกายเราจะไม่สามารถที่จะผลิตไนตริกออกไซด์ออกมาได้ Okay. Now this nitric oxide plays two very important roles in our body. Two. ไนตริกออกไซด์เนี่ยทำงานที่สำคัญอยู่2อย่างครับ As you know, like for example, these are what we call blood capillaries. Very small blood vessels or blood capillaries. โอเคก็คือในส่วนของI'm going very detailed. หลอดเลือดของเราครับมันเรียกว่า blood capillaries Capillaries. Blood vessels or blood capillaries. They're very small, tiny. มันเล็กมากเลยครับไอหลอดเลือดของเราครับ And when these blood capillaries constrict, that means it becomes smaller. Okay, blood cannot flow. ถ้าเกิดหลอดเลือดของเราเนี่ยมันแข็งนะครับมันตีบนะครับมันก็เลือดมันเล็กลงนะครับเลือดมันก็จะไม่สามารถไหลเวียนได้ I'll give you an example. Let's say in your brain. ยกตัวอย่างครับที่สมองเรานะครับ Okay, if the blood vessels or very tiny vessels, if they constrict, not enough oxygen and blood can flow through, you have headache. ถ้าเกิดหลอดเลือดที่เลี้ยงสมองเราจะเป็นเส้นเลือดฝอยนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันเล็กลงนะครับมันไม่สามารถที่จะลำเลียงออกซิเจนเข้าไปในสมองเราได้เพียงพอนะครับมันก็ตีบ Then you have pain. เราก็จะปวดหัวครับ Okay. So what actually nitric oxide do is that whenever the blood vessels constrict, the production of nitric oxide will allow the constricted blood vessels to dilate, to become bigger. ถ้าเกิดสมมติว่าหลอดเลือดของเรานะครับมันเริ่มเล็กลงนะครับก็คือมันหดลงนะครับไนตริกออกไซด์เนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดเรามันขยายตัวขึ้น Okay, from a constricted blood vessel, okay, nitric oxide will allow it to become bigger. อ๋อครับจากที่มันเล็กๆมาแล้วไนตริกออกไซด์เราจะขยายหลอดเลือดมันจะใหญ่ขึ้น And blood can flow better. แล้วเลือดเราก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้น When blood can flow better, oxygen is also delivered better. เมื่อเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะครับออกซิเจนมันก็จะสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้นด้วย The second thing you must understand that our body throws toxins. Our body throws away toxins, remove อีก toxins. คนนึงนะครับที่ต้องทราบก็คือว่าร่างกายของเราปกติร่างกายของเรามันจะปล่อยมันจะนี่สารพิษออกมาขับสารพิษออกมาครับ The food that we take อาหารที่เราทานเข้าไป has carbohydrates and proteins and fats and everything. พวกแป้งแฟตโปรตีนไขมันต่างๆ When the body uses all this food, converts into energy,
those things becomes waste. เมื่อร่างกายของเรารับสิ่งเหล่านี้เข้าไปนะครับ มันออกไปแปลเปลี่ยนพลังงานเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นของเสียออกมา And they are supposed to throw away. แล้วมันก็จะถูกขับออกไป But unfortunately, many of us, our body is so weak that we cannot throw away toxins. แต่มันก็โชคร้ายนะครับที่หลายๆคนของเราเนี่ยร่างกายมันอ่อนแอเกินไปที่ร่างกายเราไม่สามารถที่จะขับของเสียออก And so the toxin stays in our body. ดังนั้นไอ้ของเสียเหล่านี้ก็ยังอยู่ในร่างกายเรา Okay? So how does our body throw away toxins? แล้วร่างกายของเราจะขับของเสียออกอย่างไร Through our body's largest organ. โดยผ่านทางอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเรา From which organ? Our body throws away toxins through our body's biggest, largest organ. อวัยวะที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยที่ร่างกายเราขับของเสียออกคือส่วนไหน Who can tell me? ใครบอกได้บ้าง Who can tell me what organ? ใครบอกได้อวัยวะส่วนไหน ทำไหม อวัยวะที่ขับของเสียออกที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราก็คือผิวหนังครับ Okay. From what gland? Can anybody tell me? Our body throws away toxins through the skin. Through what glands? What glands? What gland? Gland. G-L-A-N-D-S. แกลน From what? No. Our body, you already know. The body throws away toxins through our skin. Through our skin. Through what? โดยผ่านทางwe say the sweat Through what? Who say? we say ให้บอกเหงื่อครับเหงื่อก็บอก sweat Sweat. From what? Sweat. Correct. ไม่ก็คือเหงื่อนะครับเหงื่อ Sweat. Now, unfortunately, my friends, many Thai people cannot sweat. แต่โชคร้ายนะครับมีคนไทยหลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะเหงื่อออกได้ครับ Yes? ใช่หรือเปล่าlymphatic gland Those people who don't sweat, you are not healthy. ถ้าเกิดใครที่เหงื่อออกยากไปครับก็จะสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ Because sweat will remove the toxins out from our body. เพราะว่าเหงื่อที่ออกมาเนี่ยคือการที่จะเอาของเสียออกจากร่างกายเรา That's the reason why in the Chinese philosophy, when they talk about power strips in China, okay, they talk about our heat wave technology in China today. They talk about sweat. นั่นแหละเหตุผลว่าเวลาพูดถึงเทคโนโลยีของ PowerStrips นะครับที่ประเทศจีนนะครับเขาจะพูดถึงเหงื่อครับ The Chinese say ปีหัน วิหารนะครับ force the sweat to come out. ก็คือการที่บีบบังคับให้เหงื่อออกครับ And that's what actually our power strip do. นั่นนะครับคือสิ่งหนึ่งที่ PowerStrips จะท So if you put on your power strip and then you sweat, ำถ้าเกิดคุณใส่ติด PowerStrips แล้วคุณเหงื่อออก very good. ดีมากครับ You are supposed to sweat. ควรที่จะเหงื่อออกนะครับ The more you sweat, the more toxins are thrown out. ยิ่งเหงื่อออกเยอะพวกสารพิษก็จะออกมาเยอะครับ Okay, I want to tell you the story. I was in a city called Dalian in China. ผมจะบอกว่าเรื่องราวที่ว่าผมไปอยู่ที่เมืองหนึ่งชื่อบาเหลียนนะครับที่ประเทศจีนนะครับ And I was invited there by a group of people, and there were about 40 people, you know, in a meeting room. 40 people. ผมได้ถูกเชิญไปนะครับในมีตติ้งกันหนึ่งครับซึ่งมีคนประมาณ40คนนะครับ And I was giving a talk on power strip. แล้วผมก็ได้มีการได้บรรยายเกี่ยวกับ PowerStrips นะครับ And in the front row, sat a gentleman like him, big size, like him. ในแถวหน้าเลยครับมันจะมีสุภาพบุรุษท่านนะครับเหมือนท่านผู้ชายคนนี้นะครับ When I look at him, I shake my head เมื่อผมมองที่เขาผมก็สั่นหัว because he's not a happy face. เพราะว่าหน้าเขาที่จะหน้าตาเขาจะไม่สดชื่นนะครับไม่ยิ้มแย้ม A sick face, you know, a sick face. ก็เห็นว่าคนหน้าตาป่วยครับ And I asked him, I said, what's wrong with you? แล้วผมก็เลยถามเขาว่า เกิดอะไรขึ้น ผิดปกติอะไรเหรอ And he replied me, 全身痛. 全身痛 means I have pain all over my body. ผมบอกว่าโอ้ผมปวดมากในทั่วร่างกายเลยปวด I have pain on my neck, I have pain on my shoulder, I have pain on my hand, I have pain on my tummy, I have pain everywhere. ผมปวดตรงนี้ผมปวดตรงนั้นผมปวดหมดทั้งร่างกายเลย And I'm very sick.
แล้วผมก็ป่วยมากด้วย You know what I did? ทราบไหมครับผมทำไง I took our PowerStrips and cut into half. ผมหยิบPowerStripsมาแล้วตัดครึ่งนะครับ And I put it just, this is the cervical 7 spine, cervical 7. อันนี้คือตรงมันเป็น เจ็ดที่นี่ กระดูกที่7ใช่ป่ะของ นี่1 2 3 4 5 6 7 ของคุณสันหลังนะครับข้อที่7ครับ Okay, and I put half of the PowerStrips, half, I put it on there, แปะแค่ครึ่งหนึ่งนะครับผมPowerStrips ครับ and then just put back his shirt, แล้วก็ปิดไว้ and I start to talk. แล้วผมก็บรรยายต่อไป 25 minutes later, 25 นาทีหลังจากนั้นครับ everybody was okay, ทุกคนโอเคหมดครับ except him. ยกเว้นเขา You know why? He was sweating and sweating and sweating and sweating all over. เพราะว่าเขาเหงื่อออกเลยครับเหงื่อเต็มไปหมดเลยครับเหงื่อเต็มตัวเลยครับ Really? His whole bag was like all wet, sweating and sweating. เหงื่อเขาออกหมดเลยครับเปียกเลยครับ I said, good. แล้วผมก็บอกว่าดีมาก You know what he said? ทราบไหมครับพูดไว้อย่างไร After the sweating for 30 minutes, ห he ลังจาก said, ที่เหงื่อออกมาประมาณ30 นาทีครับ I have never felt so good ผมไม่เคยรู้สึก for ดีๆ so many years. ผมไม่เคยรู้สึกที่ดีอย่างนี้รู้สึกดีๆอย่างนี้มาหลายปีแล้ว Okay? He felt so good. He says, wow. แล้วเขารู้สึกดีมากเลยว่า Because when your sweat is forced out, you feel better. เมื่อเหงื่อเราออกนะครับเหมือนกับเราถูกบังคับขับเหงื่อออกมาเนี่ยเราจะรู้สึกดีขึ้น If you have fever, if you have cold, my friend, don't go and see the doctor. Take Panadol. No need to do that. ครับเพื่อนถ้าเกิดสมมติว่าท่านมีไข้นะครับท่านป่วยนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาหมอ Go back, sleep on the bed, put blankets, 3 blankets, 4 blankets, put it on, sweat it out. กลับไป Sweat ที่ it บ้าน out. นะครับนอนนะครับแล้วก็เอาผ้าห่ม3 ผืนนะครับมาห่มปิดตัวนะครับแล้วก็นอนลงไปแล้วก็ให้เหงื่อมันออกครับ After the sweat come out, you feel very good. หลังจากที่เหงื่อออกมาหมดแล้วนะครับคุณจะรู้สึกดีขึ้นครับ Okay. So that afternoon, we break for lunch and we went for the lunch. หลังจากช่วงนั้นนะครับช่วงบ่ายนะครับแล้วก็เบรกอาหารกลางวันครับ Everybody was okay in the restaurant. Everybody was okay ในร้านอาหารทุกคนก็โอเคหมดครับ except him. ยกเว้นเขาครับ Everybody was okay. He was eating and then eating. He kept burping. เขาทานแล้วก็เลิกออกมาครับเลิกออกมาตลอดเลยครับ Only one power sleep at the back. ตอนนี้คนเดียวครับที่แปะ PowerStrips อยู่ที่หลัง And he was, แล้วก็เลิกออกมา you know, after all the burping gone, ทราบไหมครับหลังจากที่เขาเลิกออกมาทั้งหมดแล้ว you know what he said? ทราบไหมครับเขาพูดว่าอะไร He said, for 25 years, 25 years, for 25 years, every time he eats, 25 ปีนะครับสำหรับที่ผ่านมา25 ปี very ครั้งที่เขา difficult, ทานนะครับ very difficult, มันจะยากมากเลย because the food that he eats cannot go in. เพราะว่าอาหารที่เขาทานไปมันยากที่จะลงไปครับ Yeah, because of the flatulence, wind inside the stomach. เพราะว่าเขามี Wind. ลม มีลมครับ Yeah. มีลมอยู่ข้างในครับ We call it the flatulence, yeah? So there's a lot of gas inside, so when you try to eat, the food cannot go down, and the muscle starts to pull, and when the muscle starts to pull, it pulls the heart. You know, so in medical terms, we call it heartburn. ครับก็คือว่าเมื่อมีแก๊สในพอรับประทานอาหารลงไปเนี่ยมันไม่ค่อยได้ลงไปนะครับ มันทำให้กล้ามเนื้อมันหดนะครับมันก็เลยทำให้ดึงส่วนของที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจนะครับเขาถึงในทางแพทย์เขาจะเรียกว่ากรดไหลย้อนครับ Yeah. After he burped up everything, หลังจากที่เขาเลิกมานะครับ he felt so good. เขาจะรู้สึกดีมากครับ For the first time, เป็นครั้งแรกของเขาเลยครับ he can eat. ที่เขาสามารถทานได้อย่างดี Good? ดีไหมครับ Yeah, that's why I said to you, you must believe in the product. นั่นนะครับผมที่บอกครับเราต้องเชื่อในสินค้าของเราครับ Okay, next, let's go on. This is what we call a far infrared picture that we take. ครับนี่เขาเรียกว่าภาพไฟอินฟราเรดที่เราถ่ายไว้นะครับ The far infrared camera is a measure heat in energy. เป็น heat กล้องไฟ energy. อินฟราเรดครับที่เราจะสามารถจับความร้อนครับ And we use this camera and we take it for the person at the back
about 3 feet away 3 feet about here เราตั้งกล้องห่างจากคนที่เราถ่ายเนี่ยประมาณ3 ฟุตนะครับใช้กล้องไฟอินฟราเรดเนี่ย we take one shot first one shot ตอนแรกเราถ่ายก่อนลงภาพหนึ่ง and then 15 minutes later แล้วหลังจากนั้น15 นาทีหลังจากนั้นครับ we take another shot แล้วก็ถ่ายภาพหนึ่งครับ and what we did was สิ่งที่เราท we put the PowerStrips on the neck ำเราใส่ power stick ตรงคอเขาครับ one cut 4 size ไอ้แผ่นหนึ่งเราตัดเราเป็น4 ส่วนนะครับคือ1/4ของ power stick ของเราครับ one cut 4 like that 1/4ครับ this size only แค่นี้ครับ okay we put it on the neck แล้วแปะไว้ตรงหลังคอเขาครับ and then 15 minutes later 15 นาทีหลังจากนั้น we take another shot เราถ่ายอีกทีครับ and you see down here สังเกตไหมครับตรงนั้นครับ become more red you see that มันจะแดงขึ้นใช่ไหมครับ the top there there's nothing แต่ตรงนั้นมันจะน้อยมากเลย and the red goes even to the front of the face here และสีแดงมันก็จะไปถึงด้านหน้าของเขา we put it at the neck here and it goes all the way to here มันมาถึงด้านข้าง you ห see น้า that เขาครับ do you see that here this face เห็นไหมครับตรงนั้นครับ and that's 4 inches นั่น4 นิ้วครับ and then you see notice that on his back there's nothing จะเห็นไหมครับว่าด้านหลังเขายัง we ไม่มี just put it here but even the front infrared flow all the way แปะไว้ตรงคอนะครับแต่ไอ้ไฟมันสามารถลงมาถึงด้านล่างได้ here as well ไปถึงตรงนั้นนะครับ you see that เห็นไหมครับ that's how far the front infrared will travel นั่นเห็นไหมครับว่ามันไฟมันเดินทางได้ไกลแค่ไหน okay let's talk about the second ingredient มาดูส่วนผสมที่2นะครับผสมที่2ก็คือโสมแดงของเกาหลีครับ this is our second technology นี่เทคโนโลยีที่2ของเรา now we don't actually take Korean red ginseng and then just put it into the PowerStrip we don't we actually use a method เราไม่ได้อยู่ดีเอาโสมแดงเกาหลีมาใส่ไปนะครับเราต้องใช้กระบวนการหนึ่งครับ okay we actually in a way we ferment ferment สกัด ferment สกัดหรือหมักทุกอย่างนะ again because this is a technology so I เป็น can เทคโนโลยีครับ what we use is we use enzymes เราใช้เอนไซม์ครับ okay and we use the Korean red ginseng เราใช้คนโสมแดงเกาหลีครับ and we put them in drums in big bottle drums อ๋อครับเราใส่เข้าไปในโถนะ for over 20 days 20 วันครับกับเอนไซม์นะครับ and the enzyme will start to break down ferment the ginseng หมักนะครับการหมักครับเขาถึงเขาหมักโสมด้วยเอนไซม์อันนึงครับ20 วันครับ okay let me ask you a question Thailand people ขอถามครับคนไทยครับ there is a type of tofu you know tofu รู้จักไหมครับเต้าหู้ครับ 臭豆腐没听过臭豆腐 very smelly one ที่มันเหม็นๆนะครับ มีไหมที่นี่มีไหมฮะ yeah very smelly tofu yes now how does the tofu become smelly ครับไอ้เต้าหู้เนี่ยมันกลายเป็นอะไรนะ how does it become smelly anybody อ๋อ knows ทราบไหมครับว่าไอ้เต้าหู้เนี่ยมันเหม็นได้ยังไง price มีรางวัลไอ้หมักแล้วมัน ดอง ใส่ มันทำไมเหม็นมันหมักแล้ว huh? what ใส่ยีสต์ ไม่ใช่ครับยีสต์ yeast no bacteria yes of course bacteria but what causes the bacteria แล้วอะไรที่ แบคทีเรียตัวนั้นเรียกว่า ให้เกิดผลanybody knows no one knows ไม่มีถามว่าเป็นอะไรนะที่ใส่เข้าไปเรียกว่า yes you are right the tofu becomes smelly because of the bacteria yeah but where does bacteria come from แล้วแบคทีเรียมาจากไหนล่ะที่ทำให้มันเหม็นเนี่ย เอนไซม์ of course it comes from enzymes okay but how do you make the enzymes บอกชูการ์ sugar no no you know what they do they put it under the sun the tofu they put it under the sun เขาเอาไว้แต่ and the sun you know will make convert it to enzymes and then bacteria and it becomes very smelly okay ก็คือแสงอาทิตย์นะครับมันทำให้
เกิดปฏิกิริยานะครับกับเอนไซม์แล้วก็เกิดปฏิกิริยาแล้วก็ทำให้เหม็นครับ We do the same. เราทำอย่างนั้นนะครับ We actually use enzymes to break down the ginseng, เราใช้เอนไซม์นะครับทำให้เกิดแบบการเบรกดาวน์ and after 20 days, 20 วันนะครับ we take out only from the ginseng the only important ingredients called ginseng nosite. The เราเอา only มา important ingredient. เราเอาส่วนผสมอันหนึงออกมาแค่นั้นครับเรียกว่าจินเซนโนไซ Okay, and this ginseng nosite then we put it on the PowerStrips. ซึ่งเราเอามาใส่ในนี้ครับ PowerStrips ครับ I want you to know that ginseng nosites, the molecular size is so small that it penetrates into our blood circulatory system. ซึ่งโมเลกุลมันจะเล็กมากเลยครับที่มันจะสามารถเข้าไปในกระแสเลือดของเราได้ครับ Okay, and what it does is that it does a lot of repair work, repair. แล้วสิ่งที่มันทำนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมครับ Okay, anything that related to the blood that needs repair. อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับเลือดนะครับมันจะต้องถูกซ่อมแซมครับ Anything that's related to skin cells, it will repair. อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเซลล์ของผิวของเราเนี่ยครับมันก็จะถูกรีแพร์ครับถูก Okay, ซ่อมแซมครับ that's basically why this is so. So I want you to understand this. So when you put on the PowerStrips, the first thing is the ginseng will penetrate into your skin cells, will penetrate into your blood circulatory system and do the repair work. เมื่อเราแปะโพสติกเข้าไปนะครับจินเซนก็จะดูดซึมเข้าไปในผิวหนังของเราครับเข้าไปในกระแสเลือดของเรานะครับแล้วมันก็จะทำหน้าที่ในการที่จะซ่อมแซมครับ And then the second ingredient, the germanium, will remit the fine infrared back to your body and will activate the cells and activate the product. และ Ginseng. ไอไฟอินฟราเรดนะครับจากจูเรเนียมเนี่ยครับมันก็จะเข้าไปนะครับมันก็จะไปทำปฏิกิริยาครับกับจินเซง When it starts to activate the ginseng in your cells, the ginseng becomes 3 times stronger. เมื่อมันไปทำงานร่วมกันนะครับมันจะทำให้ไอโสมเนี่ยครับการสามารถโสมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่าครับ Okay, this is our third technology. เนี่ยนะครับคือเทคโนโลยีที่3ของเรา The fourth technology เทคโนโลยีที่4นะครับ is the silver ions. นะครับคือแร่เงินของเราครับ I want you to know these silver ions are some very special ingredients. ซึ่งมันเป็นส่วนผสมที่สำคัญมากเลยครับ You can only find them in one place in the whole world. ในโลกนี้จะหาแร่นี้ได้แค่ที่เดียวเท่านั้นเองครับ Nowhere else. In the state of Utah, อยู่ที่รัฐยูทาห์นะครับที่อื่นไม่มีนะครับ in America, ที่อเมริกาครับ in a lake, inside a lake called the Great Salt Lake. ในได้แค่ที่ทะเลสาบที่เขาเรียกว่าเลสซอ Salt ซอ Lake. ลเลคครับทะเลสาบซอล Why is it called a salt lake? Because the water is salty. เขาเรียกว่าทะเลสาบเกลือนะครับซอลเลคนะครับซอลแปลว่าเกลือนะครับเพราะว่าน้ำในทะเลสาบมันเค็มมากครับ So what happened is over the millions and millions of the Earth's revolution, all the soils and the elements from the mountains start to flow down into the lake. ย้อนลงไปนะครับในการนี้กำเนิดของโลกในย้อนลงไปมันจะเป็นเรื่องของการสะสมแร่ธาตุต่างๆเหล่านี้ลงมานะครับมันจะไปรวมกันตรงนั้นนะครับ And they flow down to the lake, and then they are stay on the back of the lake. มันก็ไหลลงไปที่ทะเลสาบเนี่ยนะครับแล้วมันก็ลงไปที่ต้นทะเลสาบนะครับข้างใต้เนี่ย And down there, the silver ions are formed. แล้วใต้นะครับซิว่าไอออนเนี่ยครับแร่เงินเนี่ยมันก็จะฟอร์มอยู่ในนั้นนะครับ I want you to know that our Utah office is just next to the lake. จะบอกว่าออฟฟิศของเราที่อยู่ในทูท่านะครับซึ่งอยู่ติดกับทะเลสาบนั้นเลยครับ So what we do is we virtually go down the lake and mine out these silver ions, and we put it into the PowerStrips. ที่เราทำก็คือเราก็ไปที่ทะเลสาบนะครับแล้วเราก็ทำเหมือนเหมืองนะครับแล้วก็เอาแร่ธาตุนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่ในอินกิเดียนของเราเนี่ยครับ So what is silver ion good for? แล้วซิลเวอร์ไอออนเนี่ยมันดีต่อเราอย่างไรล่ะ It is a very good ingredient to kill germs. มันสามารถช่วยฆ่าพวกเชื้อต่างๆครับ Anything smaller than the germs is called bacteria. You kill bacteria as well. ซึ่งอะไรที่มันเล็กกว่าเจอร์มก็คือแบคทีเรียนะครับมันก็ฆ่าแบคทีเรียด้วย Anything smaller than bacteria is virus.
it will kill all virus as well. อะไรก็ตามที่มันเล็กกว่าแบคทีเรียก็คือไวรัสใช่ไหมครับมันก็ฆ่าไวรัสด้วย And anything smaller than virus is fungal. It will kill all. อะไรก็ตามที่มันแล้วอะไรก็ที่มันยังเล็กกว่าไวรัสนะครับเรียกฟังเกอร์นะครับมันก็ฆ่าสิ่งเหล่านั้นด้วย It's a very powerful disinfectant. ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันมีพลังงานมากมัน ใช่ราหรือเปล่า เปลี่ยนพลังมากครับ Okay, it is the only ingredient today that can kill H1N1 virus. The only one. มันเป็นแค่อินกิเดียนเดียวนะครับที่ฆ่า H1 H1N1, H1N1 the bird flu virus. อ๋อไอ้ลูกไอ้ไข้หวัดนกครับเชื้อนะครับซึ่งตัวนี้มันฆ่าเชื้อนี้ได้ครับมีแค่อันเดียวนะที่ฆ่าตัวนี้ได้ So we put it in the PowerStrips. ซึ่งเราก็ใส่ไว้ใน PowerStrip เนี่ย So when you put it on your skin, if there's any skin problem, เราแปะที่ผิวพอนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีปัญหาทางด้านผิวหนังนะครับ for those people who have got pimples and acne on the face, คนที่มีพวกปัญหาพวกผิวสิวนะครับนี่คืออะไรสิวครับพวกนี้นะครับสิวอักเสบ and when they put it on, okay, it will kill the bacteria, the germs, and then the next thing is the ginseng will penetrate and will start to repair, okay, and then the far infrared will start to trigger and activate, so the skin becomes very fast for all skin problems. มันก็จะทำงานร่วมกันนะครับซึ่งเราพุ่นเข้าไปแปะเข้าไปนะครับซึ่งไอตัวนี้ครับมันก็จะไปฆ่าเชื้อก่อนใช่ไหมครับแล้วจินเซงก็จะมาฟื้นฟูมันนะครับมารักษามันแล้วส่วนที่เป็นไฟฟาเรตมันก็จะเกิดแรงสั่นก็จะทำให้เกิดผิวที่มันดีขึ้นครับ Okay, and the last ingredient in our PowerStrips, that is our fifth technology, is the marine phytoplankton. เทคโนโลยีที่ 5 นะครับซึ่งเป็นส่วนผสมที่ 4 นะครับก็คือมารีนไฟโตแพลงก์ตอนนะครับ Actually, we call it alpha 3 marine phytoplankton. ซึ่งปกติเราจะเรียกว่าอัลฟา 3 นะครับมารีนไฟโตแพลงก์ตอนนะครับ What are planktons? Basically, planktons, when you notice the word marine, when they say the word marine, เมื่อเราพูดว่ามันคำว่ามารีนนะครับ it tells you it's from the sea. มัน Yes. บอกว่ามาจากทะเลใช่ไหมครับ When you see cyto, the word cyto, หรือไซโทนะครับ it is a plant. มันก็คือพืชนะครับ Okay, a plant มันคือพืช from the sea. พืชที่มาจากทะเล And plankton is food. แพลงก์ตอนคืออาหารครับ Ahan, food. So what I'm trying to tell you is that marine phytoplankton is actually, they are single cell plant organism that is found in the deep sea only. Yeah? มันก็คือพืชมันคือเดียวที่เจอในทะเลลึกนะครับ Okay? And you know what? Only the whales and the turtles ทำนะครับมีแค่ปลาวาฬกับเต่าเท่านั้น will eat it as a food. ที่จะกินมันเป็นอาหาร Okay? That's the reason why you see the whales. They can grow so big นั่นคือเหตุผ and ล they ว่า can live that long. นี่ทำไมเราเห็นว่าปลาวาฬมันได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วมันมีอายุที่ยืนมาก You know, turtles, small turtle like that, นะครับไอ้เต่าตัวเล็กๆครับ can grow so big. ที่มันจะสามารถโตใหญ่เบ้อเร่อได้ครับ Yeah? And they can live more than humans. แล้วมันก็มีอายุที่ยืนกว่ามนุษย์อีก Men can live up to 120. มนุษย์นี่สามารถมีอายุยืนได้ถึงแค่ 120 ปี Turtles can live more than 200 years old. แต่เต่าอ่ะมันมีอายุได้มากกว่า 200 ปี And you know what they eat? แล้วทราบไหมว่ามันกินอะไร Planktons. แพลงก์ตอนนะครับ Now, scientists knows about this many years ago. ตอนนี้จริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยทราบเรื่องนี้มานานมากแล้ว Scientists in the 1950s, 1950s, ในปี 1950 ครับ they already know that inside all the planktons there are a lot of vitamins, fatty acids, minerals, amino acids, and a lot. There are actually 66 nutrients that are found inside marine phytoplankton. ซึ่งจริงๆแล้วในยุคนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ทราบอยู่แล้วว่ามีสารอาหารที่สมบูรณ์มากเลยมี 66 สารอาหารอยู่ในมารีนแพลงก์ตอนเนี่ยครับ Okay, and these 66 nutrients are so very different from the nutrients we get from the soil. แล้วไอสารอาหารที่เราเจอในเนี้ยจริงๆแล้วมันก็แตกต่างกับสารอาหารที่เราเจอบนดินนะครับบนบกนะครับ Because they are from the sea. เพราะมันมาจากทะเลครับ
66 of them. 66 ชนิดนะครับ Scientists know about it, นักวิทยาศาสตร์ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ but no one can use it. แต่ไม่มีใครสามารถเอามาใช้ได้ You know why? ทราบไหมครับทำไม Because the shell of the planktons, Because- what covers the plankton, the shell is made from silica. เพราะว่าเปลือกของแพลงก์ต้นเนี่ยทำมาจากซิลิก้าครับ Okay, you know what silica? ทราบไหมครับ Silicon. ซิลิก้าคืออะไร So even if we human, if we take it, we eat it, ถ้าเรากินมันเข้าไปครับมนุษย์เนี่ยทานเข้าไป our digestive system cannot digest silica. ระบบย่อยอาหารเราไม่สามารถย่อยซิลิก้านี้ได้ So it just go out of our body. มันก็แค่ถูกถ่ายออกไปเฉย No use. ๆไม่มีประโยชน์อะไร Until the year 2004, จนถึงปีคศ2004 ครับ 2004 a Canadian scientist, นักวิทยาศาสตร์ชาวแคนาดาครับ his name is Dr. Tom Harper. ดร. ทอม ฮาร์เปอร์ He found a way how to harvest the planktons. Okay, เขาเจอวิธีที่จะทำยังไงที่จะเก็บเกี่ยวแพลงก์ต้นนี้ขึ้นมา and how to break the shell away, แล้ววิธีที่จะทำยังไงที่จะกระเทาะเปลือกนั้นออกมา and how to hygienically take out all the 66 ingredients. แล้ววิธีที่ทำยังไงที่จะไปเอาสารอาหาร66สารอาหารเนี่ยออกมาได้ And we put it inside. แล้วเราต้องใส่ไว้ในนี้ครับ So what does it do, the planktons? แล้วไอ้แพลงก์ต้นเนี่ยมันทำอะไร It gives you food. มันให้อาหารกับเรา Okay, food from the sea, อาหารจากทะเลครับ right? So as you put it on your skin, ถ้าเราแตะไว้ที่ผิวของเราเนี่ย these planktons, they will penetrate. They are very very tiny. They will penetrate into your skin, มันไอ้แพลงก์ต้นพวกเนี้ยนะครับมันจะเล็กมากนะครับสารอาหารพวกเนี้ยมันจะถูกซึมซับเข้าไปในผิวของเราครับ it penetrates into your cells, มันจะถูกซึมซับเข้าไปในเซลล์ของเรา and then it provides all the nutrients to your cell. แล้วมันก็จะทำให้อาหารกับเซลล์ของเราครับ So your cell become very healthy. แล้วเซลล์ของเรามันก็จะเป็นเซลล์ที่แข็งแรงครับ The ginseng penetrate inside โสมแดงนะครับมันถูกดูดซึมเข้าไปข้างใน to repair. ที่จะซ่อมแซมใช่ไหมครับ Okay, the silver ions penetrates ซิลเวอร์ไอออนนะครับ and kills all the bacteria ไอ้ and ฆ่าเชื้อ viruses. โรคนะครับฆ่าเชื้อโรคต่างๆนะครับ And lastly, the germanium gives you the fire energy to activate. เจอร์เมเนียมนะครับก็ให้ไฟอินฟราเรดที่จะไปสั่นสะเทือนกับมันครับ And because of that 4-in-1, นะครับ you have this power strip, my friend. เรามี4 in 1นะครับ power strip เนี่ยก็คือ4อย่างนี้4 in 1ก็4อย่างนี้นะครับถูกบรรจุเข้าไปในหนึ่งเลยครับ I want to show you again more and more photos. Yeah. เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูมากขึ้นนะครับ This is a photo of a face before and after. อันนี้เป็นภาพของหน้าคนนะครับก่อนและหลังครับ Before, and then we put a power strip, very tiny one, across the nose, เห็นไหมครับสีแดงครับ ก่อนที่จะแปะ power strip นะครับ like that. อ๋อ This one I tear like that. แปะข้างที่จมูกอย่างนั้นนะครับ Okay, on the nose. And 15 minutes later, we take another shot. 15 นาทีหลังจากนั้นครับเราถ่ายอีกทีนึงถ่ายรูปอีกทีครั You บ see the far infrared เห็นไหมครับไฟอินฟราเรด working very fast. มันทำงานเร็วมากครับ Okay. This is a skin of a young man. อันนี้เป็นผิวของผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ This is a face, a skin with a lot of acne. เป็นสิวพวกสิวอักเสบเยอะนะครับ Okay. Again, we only cut 1/4. เราแค่ใช้1/4ครับ 1/4. 1/4ครับ Let's put it on here. จะแปะไว้ตรงนั้นแก้มครับ And 2 weeks later, all clear. 2 อาทิตย์หลังจากนั้นครับ Can we, Lisa, can we dim the lights a little bit? Dim the lights a little bit. เอารีไฟหน่อยได้ไหมครับ ได้ไหม Is it from there? Is it from there? Before, ก่อนนะครับ after, แล้วก็หลังครับ 14 days. 14, 14 วันครับ T1. ครับ Before and after, all clear. Want to show you this is the ear of an old man. อันนี้คือใบหูด้านหลังใบหูของผู้ชายสูงวัยท่านหนึ่งครับ Okay. And if you want to know who this old man is, ถ้าอยากจะทราบว่าคนนี้คือใคร he is the brother of the owner of Monavi. เขาเป็นพี่ชายของเจ้าของมนลวีนะครับ
เป็นพี่ชายของเจ้าของนะครับ If you do not know, just I want to know. Okay, this is the guy. ใน Anyway, คืนนั้นนะครับ he has some problem at the back of his ear. There's a skin problem. นะครับเขามีปัญหาทางด้านผิวหนังนะครับด้านหลังหูเขาครับ And after putting on PowerStrips, this is what happens. All clear. หลังจากที่พุทโพสต์เข้าไปนะครับเนี่ยครับก็ดีขึ้นครับ This is another example of a lady in Indonesia. เนี่ยครับนี่คือผู้หญิงท่านหนึ่งที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ She has very bad skin problems on her whole body. In fact, from her face down, all the whole body. จริงๆเขามีปัญหาผิวหนังอย่างเงี้ยทั้งร่างกายเลยนะครับ You ตั้ can งแต่ see หน้าลงไปเลย very serious situation. ครับ Okay. She started, and then what we need to do was we put one cut 8 sizes. You know. 1/8นะครับ On ตัด the ไป1/8 นะครับ severe area only, not the whole face. Yeah. ไม่ใช่แปดทั้งหน้านะครับ Like this area severe, this area severe like that, one piece like that. Yeah. ครับ And ตัดเป็นจุดๆไปครับ 14 days later, 14 วันครับภาพสุดท้าย before and after. You see that? ครับเห็นไหมครับ14 วันครับ I want to show you an example of this young girl, also Indonesia, from Bali, Indonesia, Bali. ที่บาหลีอินโดนีเซียนะครับ She has a boil on her right eye at the bottom. Very painful. ฝี boil ฝีไม่ทราบบอย เหมือนโดนทำ Boil. B-O-I-L. เป็นพองจากความร้อน You know, it's inside got a lot of pus here. Very painful. มันเขาเรียกว่าบอยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอาการมันมีพวกหนองอะไรอยู่ข้างในครับฝีนะครับน่าจะฝีครับ Okay. ฝี Before she has that. Okay. Okay. And then she start to put the power strips. The power strips. เหมือนรอยเดือด And then รอยจากโดนล 2 วก weeks later. No และ more. 2 สัปดาห์ครับ I mean, 2 weeks only. Yeah. 2 weeks. Let's look at another photo shot of infrared on the hand. Before, after. อันนี้แสงไฟฟาเรตนะครับก่อนและหลังครับ We just put a tiny 1/4 here, 1/8 here. เราแปะแค่1/4 ตรงนั้นนะครับ 15 minutes later, we take a shot. You see the front infrared covers. 15 นาทีหลังจากนั้นถ่ายอีกที And ค it รับ go all the way down to his even his. You see, you don't have anything here. Okay. Yes. The front infrared also travel to here. อันนี้แปะแค่ต้นแขนด้านบนแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ Okay. This is another case also in Indonesia. อันนี้ก็อยู่ในอินโดนีเซียนะครับ Okay. This lady has got a skin problem on her thumb, มีปัญหาที่ผิวนะครับที่นิ้วโป้งนะครับ and they use the power strip to just, tie it. แค่ใช้ power strip มาแค่มัดหน่อย And then 3 weeks later, you see no more. 3 สัปดาห์หลังจากนั้นนะครับ You see this one, and then you see this one. No more. Okay. 3 weeks. 3 สัปดาห์ครับ This is another case of keloid on the แล้ว hand, แผลเป็นนะครับ on the arm here. รอยนูนค่ะ Keloid. รอยนูนแผลเป็นนะครับ Okay. And put the power strips. And also 2 weeks later. 2 สัปดาห์นะครับ Let's see some photo shot of the leg. Yeah. It's before and after. You notice very carefully. You put the power strips here. You see the red coming all the way down here. ติด power strip แค่ตรงด้านบนนะครับนะ2 ข้าง Okay. And what you can see is a lot of varicose veins เราเห็นไหมครับ before after. Yeah. นั่นเป็นเส้นขอดนะครับ Also 3 weeks. 3 อาทิตย์ครับ3 สัปดาห์ครับ Okay. This is another case of skin problem, skin allergy. อันนั้นก็เป็นอีกอันนึงที่มีปัญหาทางด้านผิวหนังนะครับ Before after also 2 weeks. Yeah. 2 สัปดาห์ครับ This is a very special case. อันนี้เป็นเคสที่พิเศษมากครับ A little boy เด็กตัว was เล็กครับ not wearing shoes ไม่ได้ใส่รองเท้า and then was playing outside his แล้ว house ก็ on the grass วิ่งเล่นนอกบ้านนะครับ and accidentally stepped on broken glass. แล้วก็ได้เหยียบบนแก้วแตกนะครับ The โดนบาด glass นะครับ goes straight inside here.
แก้วมันก็บาดเข้าไปข้างในครับ So what the parent do is they take out the grass. แล้วแม่เขาก็ดึงแก้วออก No drugs, no painkiller. กินยา No drugs, no painkiller. ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้ทานยาอะไรเลยครับ Okay, the father just only wash the พ่อ wound. เขาแค่ล้างแผล This happened last year, March 27. เกิดขึ้นปีที่แล้วนะครับ ตอนเดือนมีนาครับ27 มีนา After washing, the father just used the power strips and just cover the wound. หลังจากล้างแผลเสร็จแล้วก็ใช้ PowerStrips กับพันไว้ครับ April the 2nd, เอพิล วันที่ 2 เมษายนนะครับ 5 days later. 5 วันเท่านั้นเองครับ Okay, the wound already healed. แผลครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ Okay, no drugs, no. ไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะครับ Really good. 5 วันครับ Yeah. Okay. Well, I want to let you know the good news is that power strips can be used in many ways. อยากจะบอกข่าวดีนะครับว่า PowerStrips เนี่ยสามารถใช้ได้ในหลายรูปแบบครับ Power strip can help the man become Superman. PowerStrips สามารถช่วยทำให้ผู้ชายธรรมดากลายเป็นซูเปอร์แมนได้ครับ If you know where to put it. ถ้าคุณทราบว่าจะแปะไว้ตรงไหน แปลไม่ต้องหาปันเลยได้ไหม His tail, Mr. Bird. His tail here. Power strip can make the ladies very sexy. PowerStrips สามารถช่วยทำให้สุภาพสตรีนั้นประสบความสำเร็จได้ครับ If you know where to put it. ถ้าท่านทราบว่าจะแปะไว้ตรงไหน The good news is next week ข่าวดีก็คือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับ on the 13th of March next week. มาสเตอร์13 มีนาครับ Okay, we are launching something for you. เราจะ We are launching something in Hong Kong. เราจะเปิดตัวสินค้านะครับบางอย่างนะเปิดตัวบางอย่างครับที่ฮ่องกงครับ Okay, and it's actually basically what we call acupoint chart. ฮองชอย Acupoint. มันเรียกว่า acupoint Acupuncture point. Acupuncture point. ฝังเข็ม มันจะบอกจุดฝังเข็มครับ Okay, and if we're going to launch this, and it's very nice. I cannot bring it show you to you. Next time I come, I bring. Yeah. ตอนนี้ผมไม่ได้เอามาครับเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะนำมาให้ดูครับ Okay, it's a two piece together. มันจะเป็นแบบสองอันนะครับสองตัว two plates, like two มันเหมือน plates จานครับจาน2 ใบนะครับ that you can turn. มาแปะด้วยกันครับแล้วก็หมุนได้ครับ Okay, and then on one plate it has got diabetes, ด้านหนึงครับมันจะเขียนว่าเบาหวานนะครับ high blood pressure, ความดันนะครับความดันสูงครับ okay, liver problem, ปัญหาลูกตับนะครับ all the health problem มันจะเป็นพวกรายการของโรคต่างๆนะครับ on one plate. ในจานหนึ่งนะครับ On the other plate, อีกจานหนึ่งนะครับ in the center is a man person, ไอ้ตรงกลางมันจะเป็นรูป And then- ผู้ชาย and then there's an arrow. There's an arrow. แล้วก็จะมีเข็มนะครับ So you just turn. แค่หมุนครับ If that person have diabetes, ถ้าเกิดคนนั้นเป็นเรื่องเบาหวานนะครับ you turn to diabetes. ก็หมุนไปตรงที่เบาหวานครับ When you hit diabetes, this picture here will tell you, okay, tini, you put the power ถ้า strip เกิด here, จากที่โรคไหนนะครับ มันก็จะบอกจุดเลยครับว่าตรงไหนแปะตรงไหนส่วนไหนของร่างกายครับ Yeah, so you don't have to learn. เป็นที่ต้องประจำนะครับต้องมาเรียนรู้ It's going to be available next week. มันจะมีตรงนี้นะครับสัปดาห์หน้าครับ We are launching the English and the Chinese one, เราจะมีเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ and the Thai one will come next after that. And also in Thailand, in Thai as well. Yeah, it's going to be in ภาษาไทย Yeah. Thai language right No, we have already got the English and the Chinese one already done, อ๋อ and now we are doing the Thai one. โอเคเราก็จะทำเป็นภาษาไทยนะครับ Okay, that will help you sell a lot. ก็จะช่วยให้คุณสามารถที่ขยายได้ง่ายขึ้นนะครับ Okay, do you have any question before we take a break? มีใครมีคำถามไหมครับก่อนที่จะเบรกครับ คือคำถามอยากทราบครับคือถามเลยว่ามันเกี่ยวอะไรกับการสังเกตคือแปลว่าคือเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องสังเกตกับ ที่ การฝังเข็ม ที่want to know that for this one right what is it to do with something about the Chinese Okay. You must understand that actually our body
our whole body. ต้องเข้าใจกันว่าร่างกายของเราเป็นส่วนรวมนะครับ Energy is flowing. พลังงานมันเคลื่อนไหวนะครับ Okay, energy is flowing. พลังงานก็เคลื่อนไหวไปนะครับ It's just like if you ask me to describe to you your Bangkok subway. Yes, ถ้า like the Bangkok subways. ก็เหมือนกับรถไฟใต้ดินของที่กรุงเทพนะครับ Okay, you have one subway going this side, แล้วมีรถไฟที่ ใช่ไหม ไปขบวนนี้ไป and then ไป you ตร have งนี้ you นะครั have บ the เส้นนี้ green line going one side, แล้วก็ right? มีสายสี You เขี got ยว the ไป red ทาง line, นึง ใช่ไหม? มีสายสีแดงไปอีกทางนึง Our body is like that. ร่างกายมันเป็นอย่างนั้นนะครับ It has got all the meridian point, มันก็ all จะ the มีจุด energy flow. จุด Okay. นี้ที่พลังงานของเราเนี่ยเคลื่อนไหวของมันเคลื่อนไปนะครับ So in the subway line, the green line or red line, there are stop. Am I right? One stop, two แล้ว stop, three stop, แล้วใน four stop. ในรถไฟใต้ดินเนี่ยถ้าเราไปอย่างเส้นสีแดงเนี่ยมันก็จะมีสถานีมันเป็นสต็อปเป็นจุดๆไปสถานีนี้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  And so those stops in our body are what we call the acute point. แล้วในจุดอย่างนั้นนะครับ ในร่างกายเราก็เหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าจุดฝังเข็มใช่ไหมครับ Okay, only the people who learn acupuncture, they know. They use the needle, they know where the point is. มีแต่คนที่เรียนมาทางด้านนี้นะครับ การฝังเข็มเนี่ยถึงจะทราบว่าไอ้จุดตรงไหนนะครับพี่ต้อง But it's so difficult to train you to become acupuncturists. แต่มันยากครับที่จะเทรนพวกเราที่จะกลายเป็นนักฝังเข็ม For example, how many of you want to slim? ยกตัวอย่างมีใครบ้างครับที่อยากจะหุ่นดีครับหุ่นสลิมครับเพรียวครับหุ่นดี Power strip ก็ได้แล้วนะ With power strip you can slim down. ทราบไหมครับ power strip เนี่ยสามารถช่วยทำให้คุณหุ่นดีได้ บ้า แปะตรงไหน ป้านะครับป้า หนึ่งตรงไหน เอาที่จุดได้ไหมครับ บ้า Okay, บ้า แต่ครับ You must know where to put. แต่ต้องทราบว่าต้องแตะตรงไหนครับ You see, a lot of people, they say, oh, I have heart problem, so they put the power strip ที่ไหน They put the power strip here on the heart. มีหลายๆคนนะครับที่บอกว่าผมมีปัญหาทางหัวใจนะครับแปะตรงไหนแปะตรงหัวใจ I want you to know this is the wrong place for any heart อยากจะบอก problem. ว่าอันนี้คือจุดแปะที่ผิดนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาทางด้านหัวใจ You put it here when you are broken hearted. แปะตรงนี้ชอบว่าเวลาคุณอกหักก็ได้นะครับ Yeah. Darling ไปแล้วที่นี่ เลี้ยงไปแล้ว If you are talking about your heart, ถ้าเกิด okay, พูดถึงเรื่องหัวใจนะครับ you must know where to place it. ต้องทราบว่าจะแปะตรงไหนนะครับ Your heart acupoint is actually on your hands. จุดที่จะสั่งแปะตรงเกี่ยวกับหัวใจนะครับมันอยู่ที่แฮนด์ไหม On the hands, it's on the ที่มือ hands. ครับที่มือครับ พี่รู้ไหม ถ้าอกหักต้องแทงข้างหลังทะลุหัวใจ One cut 4, okay? ตัดครับ1/4ครับ One cut 4. โอ้ That's good enough. แค่1/4ก็พอครับ One thing important you must learn, the trick, is that if you're going to put power strip on any of your body which moves, like your hand, or your wrist, or your neck that moves, okay? Don't right When you're putting on the place where it moves all the time, the trick is you must cut this edge round a little bit. ถ้าเกิดสมมติคุณจะแปะตรงส่วนไหนที่มันร่างกายเรามันขยับตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นกลางคอนะครับกลางคอหรือไงต้องตัดให้มันเป็นมนๆนะครับ Because if there's an edge here, sometimes when you move your hand, this one come up very fast. ถ้าเกิดสมมติมันมีมุมที่เป็นเหลี่ยมของมันนะครับถ้าเกิดคุณขยื่นมันบ่อยๆเนี่ยไอ้ตรงส่วนเหลี่ยมๆมันจะหลุดได้ง่าย And so the power strip will come up. มันก็จะ Okay, so you make it a bit round like that. ทำ Cut ให้ it มัน right round. มนๆนะครับตัดเหลี่ยมออกนะครับ Like that, rounded. Okay? Anybody has heart problem? มีใครที่มีปัญหาทางหัวใจไหมครับ Come on. เปิดเพลงนะ Okay. Where is the acupoint for your heart? Of course, with the chart, right? He will tell you where. ถ้าเกิดสมมติเรามีชาร์ตอันนี้นะครับเราหมุนไปนะครับมันจะบอกเราเลยว่า I want to let you know where it is. อันนี้ผมจะ The first point is
right in the center here, where it's move. ตรงกลาง Right in the center. ตรงกลางนะครับจุดที่หัวข้องอเนี่ยครับ Right in the center. Okay, this one. And then use your finger. ก็ใช้มือครับ Three fingers away. สามนิ้วครับ Another one is here. So these are your two acupoint for your heart. คือสองจุดนะครับสำหรับหัวใจนะครับ Left hand. Left hand. โอ้ไม่ใช่ตรง จุดแรกก็คือตรงจุดนั้นนะครับ จุดที่สองก็คือที่วัดสามลงมานะครับ So what you need to do is ข้างซ้ายนะครับแขนข้างซ้าย I cut one, cut four. You see, here and here. นะครับแปะอย่างนี้ครับก็จะได้สองจุดนะครับ So I take out. ที่เราเคย This is what you should do. Take half first. ให้มันถึงตรงนี้ Gum one ให้ side. มือก่อนครับ Gum one side. Okay. And then take away the other half. Okay. And you pull down. Pull. ดึงครับแปะมันแล้วดึงลงมาครับดึง ดึงต้องดึง ดึงนิด ดึงให้ตึงนะครับ And see, no matter how she move, it won't come out already. เข้าใจไหม ถึงต่อให้มูฟยังไงมันจะไม่ออกมานะครับดึงให้ตึงครับ ผ่านมาผิดตลอดเลย That's for the heart. หลุดแล้วหลุดอีก แล้วสำหรับหัวใจนะครับ แปะตรงนี้เลยหัวใจ ซ้ายนะครับ Okay. Thank you.